สวัสดีครับผมมิสเตอร์เอ็มจาก JIT for Dev วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการเปิดเชฟไฟล์ใน QGIS แล้วก็การแสดงผลเชฟไฟล์เป็นภาษาไทยกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็คือผมเปิด QGIS ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ผมต้องการจะเปิดเชฟไฟล์ต้องทำยังไงนะครับดูบนหน้าจอเลยนะครับ Open Data Source Manager นะครับคลิกปุ่มนี้เลยครับจากนั้นเลือกข้อมูลครับที่เป็นเวกเตอร์นะครับจากนั้นครับไปที่ข้อมูลของเรานะครับผมเลือกข้อมูลที่เป็น .ssp นะครับกด Open ครับกด Add ครับมันจะแอดเราในแผนที่แล้วนะครับแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยครับผมตอนนี้เรามาดูตัว attribute กันนะครับว่า attribute เนี่ยเป็นภาษาไทยถูกต้องหรือเปล่าจะเห็นว่าตอนนี้ attribute ไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับคราวนี้เราจะแก้ปัญหานี้กันยังไงดีเรามาดูกันเลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มจากการเปิดข้อมูลนะครับเลือกข้อมูลเดิมเลยสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับก็คือตอนนี้เราต้องเลือก encoding ครับซึ่งในตัวอย่างวิดีโอนี้เราจะเลือกเป็น UTF-8 นะครับเพราะว่าผมทราบว่าข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ยมันเป็น UTF-8 นะจากนั้นกด add ครับคราวนี้ผมจะมาตรวจสอบนะครับว่าข้อมูลที่ผมเลือกเป็น UTF-8 เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นภาษาไทยหรือเปล่าเห็นไหมครับบนหน้าจอคือแสดงผลภาษาไทยอย่างถูกต้องสมบูรณ์นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้คงช่วยแก้ปัญหาให้กับใครหลายๆคนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์เอ็มจาก JIT for Dev ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ